ตุพรพรหมพันธ์นั้นก็ยังได้พูดถึงเรื่องของการทำนิรโทษกรรมของประชาชนที่ขัดแย้งทางการเมืองบอกว่าเป็นเรื่องของคนต้องมีใจใหญ่เพื่อประเทศกันจริงๆและสิ่งสำคัญนั้นควรลงมือทำจริงไม่ใช่แค่ทำท่าพูดคุยเพื่อกลบกระแสแรงเหวี่ยงจากบางสถานการณ์ที่กำลังก่อวอร์ดขึ้นในอนาคตนายจตุพรเนี่ยพูดถึงคุณชูศักดิ์สิรินินนะครับสสบัญชีรายชื่อและก็รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นประธานคณะกรรมการวิสามัญพิจารณาถึงแนวทางการตราพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมเนี่ยครับแล้วก็บอกว่าจะชวนผู้ที่มีส่วนร่วมในเหตุการณ์ต่างๆมาหารือซึ่งก็บอกไม่ใช่เรื่องแปลกนะอย่างไรก็ตามเนี่ยมีการตั้งวงพูดคุยเรื่องนิรโทษกรรมเนี่ยไม่เป็นทางการมาแล้วโดยชวนตัวแทนทุกพรรคการเมืองแล้วก็นายชูศักดิ์เนี่ยนะครับรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความขัดแย้งตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบันก็ไปหารือกันมาก่อนหน้านี้แล้วนายจตุพรบอกว่าขอเสนอในวงพูดคุยนี้โดยให้เริ่มต้นก่อนว่าจะทำจริงหรือไม่เพราะที่ผ่านมาเนี่ยได้แต่ทำท่าศึกษาแล้วก็ศึกษาเมื่อศึกษาเสร็จก็เอาไปเก็บใส่ลิ้นชักเหมือนเดิมดังนั้นการทำนิรโทษเนี่ยจะต้องเรียกชื่ออย่างใดก็ตามแต่คนที่จะทำเรื่องนี้ต้องใจใหญ่ต้องศึกษาแนวทางวิธีการของจุดเริ่มต้นเพื่อไม่ต้องเสียเวลานายจตุพรบอกว่าการทำนิรโทษเนี่ยนะครับนิรโทษกรรมนั้นมีโอกาสความสำเร็จยากมากโดยส่วนใหญ่หากเริ่มต้นจากผู้มีอำนาจจากพรรคการเมืองหรือถือปืนเข้ามาก็ตามจะหาความสำเร็จได้ยากเพราะต้องการยกเรื่องนี้มาพูดทำท่าเพื่อลดกระแสแรงเหวี่ยงสังคมย้ำนะครับว่าเมื่อเดินหน้าสู่การนิรโทษกรรมแต่คดีความขัดแย้งเก่าได้อยู่ในรัฐบาลทั้งหมดส่วนความขัดแย้งใหม่อยู่ในฝ่ายค้านและภาคประชาชนดังนั้นถ้าประเมินถึงโอกาสที่จะทำได้เนี่ยย่อมเกิดจากการพิจารณาแรงรุกจากภายในของฝ่ายรัฐบาลกันเองหากต้องการทำจริงหรือไม่ก็ทำท่าเท่านั้นนะนายจตุพรบอกว่าเสนอแนวทางเพื่อไม่ต้องการให้เสียเวลาขอฝากไปถึงนายกเศรษฐาให้ไปดูกรณีของพลเอกเปรมติณสูรานนท์อดีตนายกที่ออกนโยบายเนี่ย66/23ต้องไปพบใครก่อนที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของความสำเร็จในการหยุดยั้งสงครามกลางเมืองฆ่ากันมาเป็น10 ปีตายฝ่ายละเป็นหมื่นชีวิตซึ่งเทียบกับความขัดแย้งตั้งแต่ปี2548ถึงปัจจุบันเนี่ยมันเป็นเรื่องขี้ประติ๋วนะนายจตุพรบอกว่าถ้าต้องการทำท่าแค่นิรโทษกรรมนั้นเนี่ยตั้งกรรมาธิการศึกษาใช้เวลาไป60 วันยังต้องการขยายเวลาอีกจึงเท่ากับเป็นการศึกษาแล้วศึกษาอีกแสดงถึงความโง่ดักดานที่สุดเพราะสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยครับเป็นนายกก็ศึกษาเรื่องนี้อยู่หลายรอบแล้วก็เอาผลการศึกษาใส่ไว้ในลิ้นชักเหมือนเดิมไม่เคยนำมาปฏิบัติก็เลยบอกว่าขอฝากถ้าต้องการทำให้สำเร็จนั้นเริ่มที่แห่งใดหากทุกอย่างลงตัวแล้วไม่ต้องโชว์กันก็ตราเป็นพระราชกำหนดก็เรียบร้อยถ้ายังพูดกันในที่ประชุมสภาผู้แทนหรือว่าสภาสวก็ไม่มีวันจบสิ้นได้เลยนะฮะคือถ้าฟังจตุพรเนี่ยอยากให้กระบวนการนิรโทษกรรมเนี่ยเดินหน้าเร็วๆและถ้าฟังดีๆจตุพรอยากให้นิรโทษ112ด้วยนะใช่ครับและจตุพรบอกว่าไอ้การที่ถอยหลังไปนิรโทษตั้งแต่1 มกราคม 2548จนถึงแค่22 พฤษภาคม 2557เนี่ยมันอาจจะไม่สำเร็จเพราะคุณไม่ยอมนิรโทษ112ด้วยซึ่งมันมาจากไหนรู้ไหมครับมันมาจากคำพูดของคุณชูศักดิ์สิรินินในฐานะประธานกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาเรื่องของการนิรโทษกรรมของสภานี่แหละคือคุณชูศักดิ์ให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้บอกว่ากระบวนการพิจารณาของกรรมาธิการได้ข้อยุติว่าจะเริ่มนับวันที่1 มกราคม 48จนถึงปัจจุบันเราฟังแล้วเฮ้ยมันไม่ใช่แบบที่จตุพรพูดนี่นะแต่เขาห้อยท้ายอย่างนี้ฮะบอกว่าเขาจะไปพิจารณาเหตุการณ์การเมืองอย่างที่บอกในช่วงเวลาดังกล่าวมีการกระทำอะไรบ้างมีเหตุการณ์อะไรบ้างที่เกิดขึ้นเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะบ่งบอกว่ามีความขัดแย้งทางการเมืองอะไรขึ้นบ้างมอบให้คุณนิกรจำนงเลขากรรมาธิการเป็นผู้รวบรวมแต่กรณีความผิดตามกฎหมายอาญามาตรา112ยังไม่พิจารณาในขณะนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นต่อให้คุณพิจารณาถึงปัจจุบันในความหมายของกรรมาธิการวิสามัญคือไม่รวม112แต่จตุพรบอกถ้าคุณไม่รวม112มันเดินหน้าไม่ได้ใช่ไหมฮะทีนี้มาดูกันครับคุณผู้ชมว่าเอาล่ะถ้าเราเริ่มนับเดือนมกราคม 2548มีอะไรเกิดขึ้นบ้างผมมาย้อนไทม์ไลน์ให้คุณผู้ชมฟังปลายปี 2547 ก่อนเกิดการชุมนุมเพื่อขับไล่นายทักษิณชินวัตรออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีจริงๆแล้วมันเริ่มตั้งแต่กลางปี 47ในช่วงปลายทักษิณ1ตอนนั้นเนี่ยมีกลุ่มคนในนามกลุ่มประชาชนเพื่อชาติและราชบัลลังก์เกิดขึ้นแล้วก็มาชุมนุมปราศัยทางการเมืองก่อนจะแพร่หลายขึ้นในปี 2548 และจุดที่ติดไฟมากขึ้นเลยนะในต้นปี 2548 คืออะไรคุณผู้ชมจำได้ไหมครับขายหุ้นชินคอร์ป70,000 กว่าล้านไม่เสียภาษีนี่แหละครับ
คุณชูศักดิ์ถึงบอกว่าถ้าเขาเริ่มที่ปี 48 ก็เนี่ยเริ่มจุดเริ่มต้นตรงนี้เอานะปี 48 ก็คือปีที่กลุ่มพันธมิตรเริ่มขับไล่ทักษิณพอ 19 กันยา 49 พลเอกสนธิบุญยรัตน์กลินก็ยึดอำนาจการปกครองจากรัฐบาลทักษิณเลยนะครับในนามคมช.จำได้นะครับพอ 21 กันยายน 49 ก็พันธมิตรประกาศยุติการชุมนุม 23 ธันวา 50 เลือกตั้งแล้วพลังประชาชนได้รับเลือกสมัครสุนทรเวชเป็นนายกรัฐมนตรีแต่นี่คือคณะรัฐมนตรีที่สมัครสุนทรเวชประกาศว่าเขาเป็นนอมินีนะฮะเขาประกาศเองว่าเขาเป็นนอมินีนะครับตอนนั้นน่ะเพราะฉะนั้นรัฐบาลสมัครก็ไปไม่รอดนะครับพันธมิตรก็กลับมาชุมนุมอีกที 25 พฤษภา 51 26 สิงหา 51 พันธมิตรเข้ายึดทำเนียบรัฐบาลบุกยึดท่าอากาศยานดอนเมืองและสุวรรณภูมิในเวลาต่อมาการชุมนุมดำเนินไปถึง 3 ธันวา 51 ภายหลังพลังประชาชนถูกยุบขณะนั้นสมชายวงศ์สวัสดิ์เป็นนายกก็พ้นตำแหน่งนายกไปด้วยเพราะหลังจากนั้นสมชายพ้นตำแหน่งสภาก็ลงมติเลือกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป็นนายก 17 ธันวา 51 พออภิสิทธิ์ขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีปลายปี 51 52 เริ่มที่จะบริหารราชการแผ่นดินพร้อมๆกันเลยครับม็อบคนเสื้อแดงก็เริ่มต้นปี 52 เช่นกันใช้ชื่อแนวร่วมประชาชนนายร่วมประชาธิปไตยขับไล่เผด็จการแล้วค่อยมาเป็นนปช.ชุมนุมตั้งแต่สะพานผ่านฟ้าขยายตัวจนไปล้มการประชุมผู้นำอาเซียนที่รอยัลคลิฟพัทยาปี 53 จัดชุมนุมที่ 4 แยกราชประสงค์เป็นที่มาของการกระชับพื้นที่ทหารและหยุด 22 พฤษภาคม 53 มีผู้เสียชีวิตทั้งพลเรือนและเจ้าหน้าที่มากมายบันทึกไว้อีกที 10 เมษายน 53 ชายชุดดำฆ่าทหารนะครับต้องบันทึกเอาไว้อย่างนี้ด้วยนะหลังจากนั้นเข้าสู่รัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร 5 สิงหา 54 มีความพยายามผลักดันนิรโทษกรรมสุดซอยทำให้เกิดกปปส.ที่นำโดยสุเทพเทือกสุวรรณเป็นแกนนำขับไล่จนกระทั่งไปสิ้นสุดที่ 22 พฤษภาคม 57 หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผบ.ทบ.ขณะนั้นทำรัฐประหารเพราะหลังจากนี้ก็กลายเป็นการเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่และคุณผู้ชมก็เห็นว่าอะไรที่เกิดขึ้นตามมานะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่คุณชูศักดิ์ศิรินินได้มีการพูดคุยหารือใช่ไหมกับคณะกรรมการในการพิจารณาร่างพรบนิรโทษกรรมเอาล่ะได้ข้อสรุปตรงนึงแล้วว่าเริ่มคือ1 มกราคม 48 จนถึงปัจจุบันแต่ประเด็นที่มันยังค้างเติ่งเอาไว้เนี่ยก็คือเรื่องของมาตรา 112 ซึ่งเดี๋ยวเขาจะมีการเรียกคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้าไปหารือกันหนึ่งในนั้นนะก็คือมายพัสราวรีอดีตผู้ชุมนุมกลุ่มเยาวชนก็ต้องรอจับตามองว่าเรื่องนี้เนี่ย112เนี่ยมันจะขยับเข้าไปได้มากน้อยแค่ไหนอีกประเด็นเรื่องหนึ่งนะคะกรณีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรที่ศาลได้มีคำวินิจฉัยแล้วเนี่ยว่ากรณีเรื่องของการทำโครงการรถโชว์ที่มีมูลค่าความเสียหาย220 ล้านบาทการกระทำในครั้งนั้นของยิ่งลักษณ์ชินวัตรและก็จำเลยอีก2 คนด้วยกันเนี่ยถือว่าไม่ได้มีเจตนาพิเศษที่ไปเอื้อประโยชน์ให้กับเรื่องของธุรกิจหรือว่าภาคเอกชนจึงมีการยกฟ้องแล้วก็มีการเพิกถอนหมายจับของยิ่งลักษณ์ชินวัตรในคดีนี้แต่หลายคนก็ตั้งคำถามว่าอัยการสูงสุดปปช.จะมีการอุทธรณ์หรือไม่อย่างไรเพราะว่ากระบวนการทางกฎหมายเนี่ยสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน30 วันหลายคนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นด้านปปช.ก็บอกว่าเดี๋ยวรอดูคำพิพากษาฉบับเต็มก่อนว่ามีจุดตรงไหนประเด็นตรงไหนที่สามารถจะไปอุทธรณ์ได้แต่ว่าล่าสุดนี้นะคะคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์อดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ก็มีการตั้งข้อสังเกตเรื่องนี้และตัวของคุณชาญชัยเองเนี่ยก็เป็นอดีตรองประธานอนุกรรมาธิการด้านกลไกการปราบปรามทุจริตคือประเด็นสำคัญก็คือว่าในครั้งที่มีการไปเป็นพยานในคดีรถโชว์ไทยแลนด์ 2020 ตอนนั้นเองเนี่ยตัวของคุณชาญชัยเนี่ยเป็นพยานในคดีนี้และในตอนนั้นเนี่ยก็เป็นกรรมาธิการวิสามัญพระราชบัญญัติปปช.ในการแก้ไขเพิ่มเติมเขามองว่าคดีของยิ่งลักษณ์ชินวัตรคดีเรื่องนี้เนี่ยมันไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของมาตรา 103/7 ซึ่งเป็นมาตราที่ว่าด้วยเรื่องของการประกาศราคากลางขึ้นเว็บไซต์เชิญชวนให้เอกชนเข้าร่วมประกวดราคาแต่ว่ารัฐบาลในสมัยนั้นกลับมีการว่าจ้างเอกชนก่อนที่จะมีการประกาศราคากลางแล้วศาลเองเนี่ยยังไม่ได้มีคำวินิจฉัยฉบับเต็มที่มีการระบุเรื่องนี้นะคะก็ต้องรอฉบับเต็มว่าจะมีหรือไม่อย่างไรแต่คุณชาญชัยเนี่ยเขามองแบบนี้ว่าถ้าไปดูเรื่องของกฎหมายแล้วเนี่ยคือปปช.เองเนี่ยถ้าเกิดดูเรื่องของสำนวนเรื่องของคดีความต่างๆหรือว่ามันมีจุดที่เป็นข้อสงสัยเนี่ยปปช.เนี่ยสามารถที่จะยื่นอุทธรณ์ได้คือถ้าเกิดว่าจะไปยื่นอุทธรณ์ก็ไม่ต้องมาร่ำรอว่าตกลงแล้วเนี่ยคำพิพากษาฉบับเต็มจะเป็นอย่างไรแต่ว่าสิ่งสำคัญคือปปช.ต้องกลับมาทบทวนก่อน
ทบทวนถึงประเด็นที่คุณมีการไปยื่นมาก่อน แล้วก็ต้องตั้งหลักว่าคุณจะต้องยื่นอุทธรณ์ต่อไป ถ้าจะรอคำพิพากษาฉบับเต็มออกมา ถ้าถึงตอนนั้นแล้วและคุณชาญชัยเนี่ยเห็นว่ามันมีสิ่งผิดปกติ ก็จะมีการยื่นเรื่องให้กับปปชดำเนินการให้ถูกต้องด้วยครับก็ทางด้านคุณชาญชัยอิสระเสนารักษ์นั้นพูดถึงคดีของนางสาวยิ่งลักษณ์นะฮะล่าสุดนั้นเนี่ยตัวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนั้นก็มีความเคลื่อนไหวนะเนื่องจากว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันสตรีสากลปรากฏว่าเธอก็โพสต์ข้อความบน Facebook นะฮะก็บอกว่าขอให้ผู้หญิงทุกคนเชื่อมั่นในคุณค่าและก็ศักยภาพของตัวเองพร้อมขอส่งกำลังใจให้ทุกคนกล้าลุกขึ้นมาสู้เพื่อคืนศักดิ์ศรีให้ตัวเองในทุกกรณีจริงๆเขียนยาวผมเอาแค่นี้พอละนะฮะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ